จังหุ้ยอ่ะโหโอ้มาทางไหนกลับทางนั้นครับโอ้มันไปได้ฮันอันอ่ะเวรของกรรมครับยังไงก็ไม่ได้ตรงนั้นอ่ะคือมาคนเดียวมันก็น่ากลัวเว้ยนี่กลับบ้านไม่ได้อะไปก็ไปวะเฮ้ยไม่ได้เนี่ยคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเนี่ยเห็นไหม
เหนื่อย